ทริปนี้แม่นุกกี้มากางเต็นท์ที่บ้านแม่หญิงสุภาการอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะคะ When there's no more hope is left in me